ฉันนางสาวณัฐนิชาสกุลวงศ์เลขที่27ค่ะดิฉันนางสาวชลดาปริศนาเลขที่14ค่ะดิฉันนางสาวทิพวรรณ ต่อเหนือเลขที่49ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัชริดาลุนจักรดิฉันจะพูดถึงหัวข้อลักษณะการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองและสาเหตุการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองค่ะลักษณะการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองพายุฝนฟ้าคะนองเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นประจำเหนือพื้นผิวโลกโดยการก่อตัวที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่จะเป็นไปตามฤดูกาลในบริเวณที่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ตลอดปีเนื่องจากมีสภาพอากาศในเขตร้อนจึงมีอากาศร้อนอบอ้าวซึ่งเอื้อต่อการก่อตัวของพายุฝนฟ้าคะนองซึ่งบริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ที่อยู่ในลัติจูดที่สูงขึ้นไปมักจะเกิดขึ้นในฤดูร้อนสำหรับประเทศไทยพายุฝนฟ้าคะนองสามารถก่อตัวได้เกือบตลอดเวลาและในทุกพื้นที่เนื่องจากมีภูมิอากาศในเขตร้อนโดยเฉพาะในเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นจะมีความรุนแรงกว่าปกติจนเกิดเป็นลักษณะที่เรียกว่าพายุฤดูร้อนสาเหตุการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองพายุฝนฟ้าคะนองเกิดจากเมฆที่ก่อตัวในทางตั้งแนวดิ่งขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเมฆคิวโมโลนิมบัสหรือเมฆรูปทั่งซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศรายชนิดต่างๆเช่นลมกระชากฟ้าแลบและฟ้าผ่าฝนตกหนักอากาศปั่นป่วนรุนแรงทำให้มีลูกเห็บตกและอาจเกิดน้ำแข็งเกาะจับเครื่องบินที่บินรุนแรงนอกจากนี้เมฆคิวโมโลนิมบัสที่ก่อตัวขึ้นในบริเวณพื้นที่ระบบกว้างใหญ่เช่นทางตะวันออกของภูเขาร็อกกี้ในสหรัฐอเมริกาเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดพายุทอร์นาโดหรือพายุลมงวงเมฆพายุฝนฟ้าคะนองดังกล่าวจะมีฐานเมฆต่ำและมีกระแสอากาศไหลลงรุนแรงจนทำให้เกิดเมฆที่ลำคล้ายงวงช้างยื่นจากใต้ฐานเมฆหนาทึบลงมายังพื้นดินโดยที่ภายในของลำเมฆที่หมุนวนนี้จะมีความกดอากาศต่ำมากจนเกือบเป็นสุญญากาศดูดสิ่งต่างๆค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวทิพวรรณ ตอนเหนือดิฉันจะมาพูดในหัวข้อผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลมแรงทำความเสียหายต่อสิ่งก่อสร้างต้นไม้อาคารบ้านเรือนฝนก่อให้เกิดน้ำท่วมและน้ำท่วมฉับพลันในที่ราบลุ่มที่ต่ำและเชิงเขาลูกเห็บทำความเสียหายต่อสิ่งก่อสร้างสัตว์เลี้ยงสวนไร่พืชผลและอื่นๆฟ้าผ่าทำลายชีวิตมนุษย์และสัตว์เลี้ยงดังนั้นการหลีกเลี่ยงอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองจึงควรหลีกเลี่ยงจากสาเหตุดังกล่าวแล้วไปอยู่ในบริเวณที่ปลอดภัยสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณัฐนิชาสกุลวงศ์ดิฉันได้รับหัวข้อเรื่องมาตรการการป้องกันและบรรเทาภัยจากพายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนมาตรการการป้องกันและบรรเทาภัยจากพายุฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อน 1. ในขณะปรากฏการณ์พายุฝนฟ้าคะนองหากอยู่ใกล้อาคารหรือบ้านเรือนที่แข็งแรงและปลอดภัยจากน้ำท่วมควรอยู่แต่ภายในอาคารจนกว่าพายุฝนฟ้าคะนองจะยุติลง 2. การอยู่ในรถยนต์จะเป็นวิธีการที่ปลอดภัยวิธีหนึ่งแต่ควรจอดรถให้อยู่ห่างไกลจากบริเวณที่น้ำอาจจะท่วมได้ 3. อยู่ห่างจากบริเวณที่เป็นน้ำขึ้นจากเรือหรือออกห่างจากชายหาดเมื่อปรากฏการณ์พายุฝนฟ้าคะนองเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากน้ำท่วมและฟ้าผ่า 4. ในกรณีที่อยู่ในป่าในทุ่งราบหรือในที่โล่งควรคุกเข่าและโน้มตัวไปข้างหน้าแต่ไม่ควรนอนราบกับพื้นเนื่องจากพื้นเปียกเป็นสื่อไฟฟ้าและไม่ควรอยู่ในที่ต่ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ไม่ควรอยู่ในที่โดดเดี่ยวหรืออยู่สูงกว่าสภาพสิ่งแวดล้อม 5. ออกให้ห่างจากวัตถุที่เป็นสื่อไฟฟ้าทุกชนิดเช่นลวดโลหะท่อน้ำแนวรั้วบ้านรถแท็กเตอร์จักรยานยนต์เป็นต้น 6. ไม่ควรใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นโทรทัศน์และงดใช้โทรศัพท์ชั่วคราวนอกจากกรณีฉุกเฉิน 7. ไม่ควรใส่เครื่องประดับโลหะเช่นทองเหลืองทองแดงในที่แจ้งหรือวัตถุโลหะเช่นล่มในขณะปรากฏการณ์พายุฝนฟ้าคะนอง 8.
นอกจากนี้ควรดูแลสิ่งของต่างๆให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงและปลอดภัยอยู่เสมอโดยเฉพาะสิ่งของที่อาจจะหักโค่นได้เช่นหลังคาบ้านต้นไม้ป้ายโฆษณาเสาไฟฟ้าเป็นต้นค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชลดาผ่องสนามดิฉันจะมาพูดถึงหัวข้อวิธีป้องกันตัวจากพายุฝนฟ้าคะนองวิธีป้องกันตัวจากพายุฝนฟ้าคะนองเมื่อเกิดพายุขนาดอยู่บ้าน 1. นำสัตว์เลี้ยงเข้าบ้านทันทีเพราะบ้านของสัตว์เลี้ยงไม่สามารถป้องกันฟ้าผ่าได้พร้อมกับถอดปลอกคอของสัตว์เลี้ยงออกเพราะปลอกคอของสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่เป็นสื่อล่อฟ้า 2. ปิดประตูกับหน้าต่างทุกบานให้สนิทและพยายามอยู่ห่างจากหน้าต่างรวมถึงบริเวณที่อาจมีวัตถุตกหล่นจากที่สูง 3. ไม่สวมใส่เครื่องประดับที่ทำจากโลหะเช่นเงินทองคำทองแดงเมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองเพราะเป็นสื่อนำไฟฟ้า 4. ปิดแก๊สงดใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและโทรศัพท์มือถือในระหว่างที่มีพายุฝน 5. หลังลมพายุสงบลงแล้วยังไม่ควรออกไปที่โล่งแจ้งอยู่ในบ้านหรืออาคารอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงเพื่อลดความเสี่ยงจากเหตุฟ้าผ่าที่มากับพายุฝนอยู่ในที่โล่ง 1. หากอยู่ในที่โล่งแจ้งควรหลบในอาคารทันทีโดยหลีกเลี่ยงการหลบฟ้าฝนใต้ต้นไม้ใกล้เสาไฟหรือป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ 2. หลีกเลี่ยงจากแหล่งน้ำเช่นสระว่ายน้ำหรือบ่อน้ำหากอยู่ในน้ำขณะมีพายุฝนฟ้าคะนองให้รีบขึ้นจากน้ำในทันที 3. เมื่อต้องหลบฝนร่วมกับผู้อื่นควรรักษาระยะห่างประมาณ 15-30 เมตรเพื่อป้องกันไม่ให้กระแสไฟฟ้าวิ่งเข้าสู่ร่างกายเมื่อคนรอบข้างโดนฟ้าผ่า 4. หากมีฟ้าผ่าลงมาบริเวณใกล้เคียงให้นั่งกอดเข่าเท้าชิดก้มหน้าซุกระหว่างเข่ามือปิดหูหรือจับเข่าไว้แม้ท่านี้จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุไม่ได้ 100%แต่ก็ช่วยลดความรุนแรงของอาการที่บาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนุ่นภาผุยสุขดิฉันจะมาพูดถึงหัวข้อวิธีปฏิบัติตนเมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนองวิธีปฏิบัติตนสิ่งที่ควรเตรียมล่วงหน้าก่อนพายุเข้าคือ 1. เตรียมน้ำอาหารและไฟฉายสำหรับภาวะฉุกเฉิน 2. ติดตามฟังพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด 3. ตกลงกับครอบครัวเกี่ยวกับวิธีการติดต่อและสถานที่นัดพบเมื่อเกิดเรื่องฉุกเฉิน 4. ตรวจสอบจุดต่างๆของบ้านให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรง 5. เติมน้ำประปาสำรองใส่ถังน้ำหรืออ่างเก็บน้ำสำหรับใช้ในห้องน้ำและทำอาหาร 6. ชาร์จแบตเตอรี่มือถือให้เต็มและเตรียมเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินการเตรียมรับมือกับช่วงพายุเข้า 1. งดใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและโทรศัพท์มือถือในระหว่างที่มีพายุฝน 2. ปิดประตูกับหน้าต่างทุกบานให้สนิทและพยายามอยู่ห่างจากหน้าต่าง 3. ไม่ควรเข้าใกล้แหล่งน้ำต่างๆเช่นแม่น้ำทางระบายน้ำ 4. ไม่ควรเข้าใกล้ชายฝั่งทะเล 5. หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน 6. เตรียมพร้อมอพยพเมื่อได้รับแจ้งให้อพยพค่ะหลังคาปิวแรงมากครับหลังคาปิวหมดเลยหลังคาปิวหมดเลยแน่จริงโซนาของสหรัฐนะครับปรากฏการณ์ที่ว่านี้แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของพายุนะครับคล้ายกับราวดอกเห็ดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วปรากฏการณ์นี้นะครับเรียกว่าไมโครเบิร์สครับเหนือท้องฟ้าในเมืองฟีนิกซ์ของรัฐแอริโซนาครับถ่ายโดยนายเจอร์รี่เฟอร์กูสันนายไบรอันสไนเดอร์นะครับเผยให้เห็นถึงกระแสลมรุนแรงที่เกิดจากเมฆฝนฟ้าคะนองและลูกเห็บพุ่งลงมาจากใต้ฐานเมฆสู่พื้นดินด้วยความเร็ว270 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ก่อนที่มันจะกระจายออกไปในทุกทิศทางครับสำหรับไมโครเบิร์สนะครับจะเป็นอันตรายต่อเครื่องบินที่กำลังขึ้นหรือลงได้นะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ในประเทศไทยก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อหลาย10 ปีก่อนที่ท่าอากาศยานจังหวัดภูเก็ตครับทำให้เครื่องบินวันทูโกตอนนั้นลื่นถลายออกนอกรันเวย์นะครับในขณะที่พื้นที่เพชรบุรีครับก็ทำให้เฮลิคอปเตอร์ของทหารตกครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่มีความน่ากลัวเป็นอย่างมากครับตอนนี้นะครับพายุกำลังถล่มโอ้โอ้ยโอ้ยตัวไหลโอ้ไปแล้วตายแล้วรถโอ้ยตอนนี้นะครับที่หนองแจ้งคืนครับโรงเรียนบ้านหนองแจ้งคืนโอ้อันนี้ไหลเองนะครับไม่ใช่ผีนิ้วหนาลมนิ้วโอ้นะฮะเป็นภาพแบบนี้เลยตกหนักแล้วก็มีลมแรงด้วยประกอบกับว่าตอนแรกเนี่ยช่วงบ่ายๆอากาศร้อนจัดพอตกเย็นฝนตกหนักขนาดนี้ฮะระมัดระวังสุขภาพกันด้วยแต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายนะครับมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอลงในกลุ่มเพจคนปลูกปาล์มน้ำมันบอกลูกเห็บตกที่อำเภอพนมสุราษฎร์เนี่ยคุณผู้ชมเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะในคลิปก็จะเห็นว่าชาวบ้านวิ่งออกไปกลางฝนแล้วก็ไปเก็บลูกเห็บมามีตั้งแต่เส้นผ่านศูนย์กลาง1 เซน 2 เซนแต่ละคนก็ตื่นเต้นบอกไม่เคยเห็นลูกเห็บตกมาก่อนเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมจากผลกระทบของลูกเห็บเนี่ย531หลังคาเรือนครับกระจายไปใน7ตำบลของอำเภอน้ำโสมนะครับหนักที่สุดก็คือที่บ้านไทยรุ่งเรือง108หลังคาเรือนครับหนองหานเช่นเดียวกันนะครับ100 กว่าหลังคาเรือนที่หนองหานเนี่ยหนักเพราะว่าเจอพายุงวงช้างพัดเข้ามาถล่มด้วยผู้สื่อข่าวไปคุยกับชาวบ้านบางคนบอกว่าเกิดมาอายุ60 กว่าเพิ่งเคยเจอพายุพัดถล่มหนักขนาดนี้เป็นครั้งแรก